สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีสุขุสุขคนพ่อกับเคยลาคือเก่าพี่น้องวันนี้ก็สิปั่นเข่าเนาะปั่นเข่านี้ฝนพี่น้องเลยฝนกำลังบางเสานี่ตกแล้วมือเสานี่ตอนนี้ก็คืบมาลีรออยู่ทงก็ยังบ่ได้มัดปั่นตัวผูมันแห้งก่อนเนาะปั่นเข่านี้ฝน106พี่น้องเลยนี่ก็เป็นเขาส่วนของเขาหน้าโนนแต่ว่าเขาดำมันเขามันชี้ไปแล้วเทื่อนึงเนาะทีมงานคนร้ายขนาดเลยมีทั้งผู้ชายแล้วก็มีทั้งผู้หญิงเนาะทีมงานเพิ่นอยากเจ้าของไม่ต้องไปซอยทีมงานเพิ่น2 4 6 7 คนโอ้หลายเลยทีมงาน7 คนพี่น้องเริ่มปั่นไปแล้วกล้องเข่าบ่ใหญ่รุ่นเนาะประมาณจาก20ศอกคิดว่ามีน้ำใสใจจริงมีการนำเต่าอีกได้ไปละ4 ศอกน้องได้ไปละ4 ศอกประมาณ20จำได้เนาะคือเอา20 ศอกเจ้าของนี่ถ่าแต่เอาขึ้นเหล้าอย่างเดียวทีมงานเพิ่นโอ้เทียบตากคิ้วแบบนี้รอบที่3เลยพี่น้องรอบที่3เนาะปั่นเขารอบนี้ชิหน่อยตะกี้ว่าสิขาปั่นพร้อมกับหน้าใต้เพราะว่าฝนตกมาใส่ย่านเขาดำก็เลย
ยกกันปั้นคือเก่าโตบ่มีลมควันปุ่มปุ๊บเลยจ่ายเลยของเลยโอ้ยปุ๊บปุ๊บมือนี้ใครแต่พอได้พลาดที่จะเก้าเนาะจะเก้าน้ำพลาดเอาเพื่อสิแล้วเดือน2เดือน3จังกินเขาอยู่บ้านนอนหน้าก็ได้พลาดเอาตีเอาเนาะมือนี้บ่ได้ยากเกี่ยวขึ้นแล้วกองไว้ให้รถเพิ่นมาตีให้100 ละ 6เนาะ100 สอบเพิ่นเอา6 สอบแต่ข้าวพาดนี่เพื่อจะได้หาสอบนี่พาดอยู่ว่ามืดมือนี้เขา100 สอบปั่นประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็แล้วไปจักสอบแล้วเนาะป้าไปเบิ่งไปเนาะไปจักสอบเมื่อแล้วได้11 สอบเลย
แบบโต้งมาเลยนี่เนาะโต้งเงาล้างเต้ากับใส่ถังล้างเต้ากับโต้งเงาบ่เก่าเขาเนี่ยยังลายอยู่เด็กกระสอบแป้วโลกกระสอบไม้ยังอยู่ในเข่าเขานะในเข่าซานนะพออยู่ดอกยังจะชอบนะมีโอกาสสิดูซีพ่ออยู่เข่ามันกันยังบ่ลายขาเบิ่งก้อนเลยพี่น้องนี่ข่าวสารน่ะเด้2 4 6 8 10 12 14 15ได้ละ15 สอบ16 สอบเนาะงานนี้ขั้นเฮาบ่เลือกมันก็บ่ได้ออกได้พี่น้องเห็นบ่นะขั้นเฮาบ่เลือกแต่ตอนเฮามัดเฮาเกี่ยวออกก็มันก็บ่ได้ออกเด้อมันก็อยู่เฉยอีก16แล้วก็17 7 สอบประมาณจากเศร้าเนาะเศร้าประมาณ22 สอบได้ละ18 สอบพี่น้องประมาณ22 สอบนี่แหละเบิ่งเลยบ่เกินนี่ดอกบ่เกิน22 สอบได้ละ18แต่ยังเรือบ่หลายเนาะ9 สอบ
รุ่นพี่น้องรุ่นได้ละ21ศอกเวลาว่าสิได้อยู่22ศอกนาสิพิษเนาะพิษก็นาสิพิษประมาณศอกหนึงเบิ่งเลยนาสิประมาณ23ศอก22กำลังเต็มแล้ว22ได้23ศอกพี่น้องสรุปแล้วได้23ศอกเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องได้พอดี23ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะไปเอารถไทยมาใส่ขึ้นเล่าครับพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าครับเวลาสบายดี